ทางเข้าน้ำตกเหวสุวัตบรรยากาศก็วันอาทิตย์ที่19กันยายนประมาณนี้ครับมันทางลงมันเหมือนน้ำตกเต่าดำกำแพงเพชรสวยน้ำเต็มที่เลยอ่ะสวยได้น้ำแรงดี